สวัสดีค่ะพบกับช่องอ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปนะคะวันนี้เราจะมาลื้อกระต๊อบน้อยของอ้ายกับเอ็มกันค่ะสวัสดีค่ะพายุลมฝนมางวดที่แล้วเอากระต๊อบบ่อกุ้งหลังคาไปกินหนึ่งหลังเพราะว่าปวกมันกินค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เลยว่างก็เลยมาดูลื้อไปดูข้างในกันค่ะหลุดออกไปหมดเลยนี่ อันนี้เพิ่งจะขึ้นมาอย่างนี้นะคะเรายังไม่ได้รื้ออะไรเลยน้องพายุเอาไปหมดเลยค่ะที่นี่เป็นที่เก็บของค่ะเนี่ยมันก็จะมีปวกมากินเนี่ยปวกกินเอาวางโซโล่ไปเลยเดี๋ยวจะเอาไปไว้ตรงอื่นนี่ปวกกินก็เลยลมมาทีนึงก็เลยถล่มหมดเลยมาค่ะวันนี้อ้ายก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำอะไรว่างๆมาลื้อกระต๊อบน้อยเอ็มกับอ้ายกันลื้อแล้วก็เอาใส่รถเลยค่ะมาช่วยกันลื้อค่ะ
อนนี้ก็เทาหลังคาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเอาสังกะสีออกค่ะอ้ายก็กำลังแงะสังกะสีออกนะคะ ทำการรื้อกระต๊อบน้อยของอ้ายกับเอ็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อ้ายกับเอ็มกินเที่ยวช็อปด้วยนะคะ